สวัสดีครับมาติดตามไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับความแปรปรวนสภาพอากาศที่เป็นผลพวงมาจากพายุบุรีนะครับก่อนหน้านี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับเจอฝนมาแล้วนะครับจากอิทธิพลของพายุดังกล่าวก็ทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวหลังจากนี้เป็นต้นไปคงเป็นพื้นที่ของภาคเหนือรวมไปถึงในพื้นที่ภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับที่ปริมาณฝนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นมาดูกันหน่อยนะครับว่าทางกรมอุตุมีการประกาศเตือนพื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักมาเริ่มดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ15-16นี้จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับภาคเหนือประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกและสุโขทัยนะครับภาคอีสานประกอบไปด้วยจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นและกาฬสินธุ์ภาคกลางครับจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีภาคตะวันออกครับบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ครับจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับนอกจากนี้เองบริเวณทะเลเนี่ยนะครับคลื่นลมก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยและนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากนี้ใครอยู่พื้นที่เสี่ยงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ